제가 잠깐 한 번 더 기도하겠습니다. อธิษฐานด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ 하나님 감사합니다. ขอบพระคุณพระเจ้า 예배의 자리로 부르심을 ข 감사드립니다. อบคุณพระองค์ที่ทรงเรียกเรามาในทางแห่งการนมัสการ 이 시간 하나님의 말씀을 듣습니다. ในเวลานี้เราเชื่อในพระวจนะคำของพระองค์ 우리 각 사람에게 직접 말씀하여 ขอพ 주시옵소서. ระเจ้าจะทรงมอบพระวจนะให้แก่เราแต่ละคนส่วนตัว 감사드리며 예수 그리스도 이름으로 ขอบ 기도합니다. พระคุณและอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน 네. 할렐루야. ฮาเลลูยา 낯선 곳에서 드리는 예배는 늘 감동이 있습니다. การนมัสการที่ต่างสถานที่ออกไปนะครับมักจะมีความตื้นตันใจจากพระเจ้าเสมอ 여러분들은 잘 모르시겠지만 저는 와서 벌써 많이 감동을 받고 있습니다. ก็ทุกท่านอาจจะรู้สึกยังไงไม่ทราบนะครับว่าแต่ยังไงก็ตามอาจารย์รู้สึกตื้นตันใจแล้ว 먼저 저를 소개해 드리는 게 예인 것 같습니다. รู้สึกว่าจากการแนะนำตัวจะเป็นมารยาทมากกว่า 저는 주보에 나온 대로 저는 김정태 목사고요. ชื่อศิษย์พิบาลคิมจองเทนะครับตามระเบียบการนมั 여러분 สการ 담임 목사님이신 조현태 선교사님과 함께 공부를 했습니다. แล้วก็เรียนร่วมกับศิษย์พิบาลโจยันแทที่เป็นศิษย์พิบาลหลักของคริสตจักรเรานะครับ 학교 다닐 때 제가 많이 사랑을 받았습니다. 제가 선교사님으로부터 많은 사랑을 แล้วก็ 받았습니다. ตอนที่เรียนศาสนาศาสตร์ด้วยกันเนี่ยได้รับความรักจากอาจารย์โจค่อนข้างที่จะเยอะ 예, 여기 자리에 안 계시니까 제가 막 얘기하고 แล้วก็ 있습니다. เนื่องจากว่าอาจารย์โจไม่อยู่ที่นี่อาจารย์ก็สามารถพูดได้อย่างเต็มที่นะครับ 주일 강단을 세우는 게 이렇게 보통 일이 아닌데 จริงๆการให้มายืนบนธรรมาสน์แทนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย 예, 강단에 세우셔서 참 감사하고 แต่ 있습니다. รู้สึกขอบคุณมากๆที่ก็ยังให้ธรรมาสน์นี้กับ 저는 싱가포르에서 2008년부터 2016년까지 선교 사역을 했었습니다. ตั้งแต่ปี 2008 นะครับจนถึงปี 2016 เนี่ยก็ได้ทำภารกิจอยู่ที่สิงคโปร์ 2017년부터 한국에 가서 지금까지 공부를 계속했고요. แล้วก็ในปี 2017 จนถึงตอนนี้ก็ยังคงเรียนอยู่นะครับ 그리고 이제 올해 초에 제가 공부를 다 마치고 여러분들을 뵈러 오려고 계획하고 있었습니다. แล้วก็ในเดือนมกรานะครับก็ได้จบการศึกษาป.เอกนะครับแล้วก็คิดไว้ว่าจะมาเจอทุกท่าน 근데 갑자기 저희 집사람이 유방암 판정을 받았어요. แต่ว่าภรรยาก็เป็นถูกเรียกว่าเป็นมะเร็งนะครับ 그래서 지금까지 못 오다가 ก็เลยมาไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ 이제 드디어 수술을 마치고 แล้วก็หลังจากจบ 이렇게 การ 오게 ผ่าตัด 되었습니다. ก็เลยได้มาพร้อมกันในครั้งนี้นะครับ 여러 가지로 하나님께 감사합니다. ก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้าในหลายๆอย่าง 제가 이게 여러분들 여러 가지로 반갑지 않은 소식을 그동안 들었던 것으로 알고 있습니다. อาจารย์ก็ได้ทราบมานะครับว่ามีหลายๆท่านเนี่ยก็ได้ยินในเรื่องของข่าวร้ายในหลายๆส่วนมา 이에 대해서는 제 나름대로 생각을 하고 있고요. ในเรื่องนี้ก็อาจารย์ก็คิดเห็นส่วนตัวอยู่นะครับ 분명히 저도 제 주장을 할 수가 있습니다. แล้วก็สามารถที่จะยืนการก็ได้เหมือนกัน 하지만 여기는 제가 목회하는 교회가 아니고요. แต่ว่าที่นี่ไม่ใช่คริสตจักรที่อาจารย์เป็นผู้ทำภารกิจ 또 이제 앞으로도 다른 목사님들이나 또 강사님들이 오시게 될지도 모릅니다. แล้วก็ไม่รู้ว่าอาจจะมีศิษย์พิบาลหลายๆท่านมาที่นี่ด้วย 그렇기 때문에 저는 오늘 거기에 대해서 완전히 입을 다물도록 เพราะ 하겠습니다. ฉะนั้นในส่วนของเรื่องนั้นอาจารย์จะเงียบในเรื่องนั้นไว้นะครับ 그리고 대신 오늘은 완전히 성경 말씀만 전하도록 แต่วัน 하겠습니다. นี้เราจะเป่าประกาศเพียงแค่พระวจนะในพระคัมภีร์เท่านั้น 근데 말씀을 전하려고 하니까 또 고민이 많이 แต่พ 되더라고요. อจะเป่าประกาศพระวจนะนะครับก็คิดมากอีกครับ 제가 계속 말씀을 전했으면은 배경 설명을 그동안 천천히 해왔을 거 เพ 아니에요. ราะถ้าสมมุติว่าอาจารย์เป็นคนเทศนาวันอาทิตย์มาโดยตลอดเนี่ยก็จะอธิบายภูมิหลังหลายๆอย่างมาแล้ว 저는 여기 처음 섰고 앞으로 또 다시는 안 서게 될지도 แต่ 모릅니다. ยืนวันนี้ครั้งแรกแล้วอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้นะครับ 그러니까 오늘 다 끝내야 되는 거예요. เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเริ่มแล้ววันนี้ต้องจบ 그럼 어떻게 해야 되냐? งั้นต้องทำยังไง 다 아는 얘기를 해야 된다. งั้นต้องเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องรู้จัก 여러분들도 알고 저도 아는 이야기. เรื่องที่ทุกท่านก็รู้และส่วนตัวอาจารย์ก็รู้ 설명이 필요 없는 이야기. เป็นเรื่องที่ไม่ต้องอธิบายเยอะ 그래서 오늘 정한 본문입니다. เพราะฉะนั้นนี่คือข้อพระคัมภีร์ที่เลือกในวันนี้ 오늘 주인공은 여러분이 아주 잘 알고 계신 아브라함입니다. ตัวเอกในวันนี้นั้นคือคนที่เรารู้จักกันดีนั่นก็คืออับราฮัม 그러니까 저는 오늘 여러분이 다 알고 계신 이야기를 할 เพราะ 작정입니다. ฉะนั้นวันนี้อาจารย์เลยตั้งใจที่จะมาพูดในเรื่องที่ทุกท่านทราบอยู่แล้ว 근데 설교라는 게 늘 그렇잖아요. แต่การเทศนามันคือแบบนี้ครับ 하나님 우리가 늘 듣는 말씀을 통해서 우리에게 พระ 말씀하십니다. เจ้าทรงตรัสพระวจนะกับเราโดยผ่านพระวจนะที่เราฟังมาโดยตลอด 오늘도
하나님의 말씀을 듣게 되는 그런 은혜가 임하기를 ดัง 바랍니다. นั้นขอให้วันนี้เราก็จะได้รับคุณที่ได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าโดยผ่านพระวจนะนะครับ 자, 여러분과 제가 다 알다시피 아브라함은 믿음의 조상입니다. เหมือนกับที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับว่าอับราฮัมเนี่ยเป็นบรรพบุรุษแห่งความเชื่อ 아브라함은 구약 성경뿐만 아니라 신약 성경에도 많이 등장합니다. อับราฮัมนั้นไม่ได้ปรากฏตัวแค่ในพระคัมภีร์เดิมเท่านั้นนะครับแต่ในพระคัมภีร์ใหม่ก็พูดถึงอับราฮัมค่อนข้างเยอะ 마태는 아브라함을 예수님의 조상이라고 이야기합니다. ในมัทธิวนะครับอธิบายว่าอับราฮัมนั้นเป็นบรรพบุรุษของพระเยซูคริสต์ด้วย 또 바울은 그리스도 안에 있는 자들은 다 아브라함의 후손이라고 และ 말합니다. เปาโลก็พูดแบบนี้ครับว่าเราผู้คนที่อยู่ในพระคริสต์นั้นเป็นลูกหลานของอับราฮัม 자, 이 아브라함은 우리 모든 믿는 자들의 조상이란 ก็ 얘기예요. หมายความว่าอับราฮัมเป็นบรรพบุรุษของผู้เชื่อทั้งหมด 그런데 아브라함에 대한 얘기 중에 가장 유명한 것이 바로 아브라함은 복의 근원이라는 것입니다. แต่ว่าเรื่องที่เราได้ยินบ่อยที่สุดและโด่งดังมากที่สุดคืออับราฮัมนั้นเป็นรากแห่งพระพร 지금 다 아는 이야기하고 있죠. เป็นเรื่องที่เรารู้มาหมดแล้วถูกไหมครับ 하나님 아브라함에게 너는 복이 될지라라고 พระเจ้า 하셨어요. บอกกับอับราฮัมว่าเจ้าจะเป็นพร 땅의 모든 족속이 너를 통하여 복을 받게 된다고 บรรดา 하셨어요. เผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะได้รับพรเพราะเจ้า 뿐만 아닙니다. และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ 하나님은 네가 다니는 땅에 모든 땅을 너와 너의 후손에게 준다고 และ 하셨습니다. พระเจ้าบอกว่าในทุกแผ่นดินที่เจ้าไปเราจะมอบแผ่นดินนั้นให้กับเจ้าและลูกหลานของเจ้า 그리고 아브라함의 후손들은 하늘의 별처럼 땅의 태클처럼 많아진다고 하셨습니다. และเหล่าลูกเชื้อสายของเจ้านั้นจะมากเหมือนผงคลีดิน 그냥 후손이 그냥 많아지는 게 아니에요. และไม่ใช่แค่เยอะเฉยๆนะครับ 너의 후손들 중에 왕이 나올 것이다. จะเกิดกษัตริย์หลายองค์จะเกิดมาจากเจ้า 한마디로 아브라함은 หรือถ้าพูดเป็นคำเดียวอับราฮัมนี้ 우리가 원하는 모든 것을 가진 มี 사람입니다. ทุกอย่างที่เราต้องการหมดครับ 내가 잘 되고 자손도 잘 되고 세상의 경제와 권력 모두를 약속받은 คือ 사람이에요. คนที่ได้รับสัญญาในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นความรุ่งเรืองของตนเองความรุ่งเรืองของลูกหลานและความรุ่งเรืองที่โลกต้องการ 자, 그럼 งั้น 여기서 한번 생각을 해봅시다. เรามาคิดดูด้วยกันนะครับ 아브라함은 분명히 하나님의 약속을 받았습니다. อับราฮัมได้รับสัญญาที่มาจากพระเจ้าชัดเจน 그러면은 ถ้ามันเป็นแบบนั้นแล้ว 아브라함은 어떻게 해야 하나님이 약속하신 이 모든 복을 받아 누릴 수 อับ 있겠습니까? ราฮัมต้องทำยังไงเพื่อที่จะรับคำสัญญาเหล่านี้มาเป็นพระพรและชื่นชมยินดีได้ 전통적인 교회들은 이렇게 대답합니다. คริสเตียนหลายคนหรือคริสตจักรหลายที่พูดแบบนี้ครับ 이것은 하나님의 언약입니다. พูดว่าสิ่งนี้คือพันธสัญญาของพระเจ้า 아브라함은 이 언약을 붙잡고 기도해서 복을 받았습니다. อับราฮัมได้รับพระพรนี้เพราะยึดจับพันธสัญญาและอธิษฐาน 이런 이야기를 들은 우리들은 이렇게 생각합니다. แล้วเราที่ได้ยินเรื่องราวแบบนี้เราก็จะคิดแบบนี้ครับว่า 아멘. อาเมน 나도 이 언약 붙잡고 기도해서 복을 ถ้า 받아야지. เป็นแบบนั้นเราก็จะยึดจับพันธสัญญานี้และอธิษฐานเพื่อที่จะรับพระพรนี้ 자, 여기서 여러분들한테 한번 물어보겠습니다. งั้นอาจารย์ขอถามทุกท่านที่อยู่ที่นี่ครับ 진짜로 성경에 그렇게 기록되어 พระ 있습니까? คัมภีร์มีบันทึกไว้แบบนั้นจริงเหรอครับ 아브라함이 이 복 달라는 복 주신다는 약속 붙잡고 기도했다는 기록이 성경에 มัน 있습니까? มีบันทึกในพระคัมภีร์เขียนไว้ไหมครับว่าอับราฮัมยึดจับพันธสัญญาของพระเจ้าและอธิษฐานขอพระพรที่มาจากพระเจ้า 이것은 굉장히 중요한 이야기입니다. เรื่องนี้สำคัญมากนะครับ 만약 성경에 그렇게 기록되어 있다면 우리는 그야말로 언약 붙잡고 밤새도록 기도하면 เพ 됩니다. ราะว่าถ้าพระคัมภีร์บันทึกไว้แบบนั้นจริงๆ เราก็แค่ยึดจับพันธสัญญานั้นจริงๆ และอธิษฐานทั้งเช้าทั้งเย็น 그럴 경우에 และถ้ามันเป็นแบบนั้น 우리가 복을 받지 แล้ว 못한다면 เราไม่ได้รับพระพร 우리가 믿음이 부족하거나 기도가 부족해서 그런 นั่นหมาย 것이겠죠. ความว่ามันเป็นเพราะว่ามันความเชื่อของเราขัดสนอยู่ หรือการอธิษฐานของเราน้อยเกินไป 그런데 성경에 그렇게 기록되어 있지 않다면 얘기가 달라집니다. แต่กลับกันครับถ้าพระคัมภีร์ไม่ได้บันทึกเรื่องนี้เอาไว้มันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งทันทีครับ 그래서 우리 한번 확인해 볼 필요가 있는 เพราะฉะ 것입니다. นั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องยืนยัน 과연 하나님은 아브라함에게 무엇을 어떻게 하라고 ว่า 말씀하셨습니까? พระเจ้าทรงตรัสแก่อับราฮัมว่าให้ทำอะไรและทำอย่างไร 이것을 확인하기 전에 우리가 먼저 명확하게 하고 넘어가야 할 것이 เพื่ 있습니다. อที่เราจะยืนยันสิ่งนี้นะครับเราจำเป็นที่จะต้องชัดเจนในส่วนนี้ก่อน 그것은 바로 언약이란 무엇인가라는 นั่น 것입니다. คือส่วนที่เรียกว่าพันธสัญญาคืออะไร 언약은 พันธสัญญานะครับ 우리가 흔히 생각하듯이 하나님의 약속
혹은 하나님의 말씀이 아닙니다. ไม่ใช่สิ่งที่เราคิดนะครับว่าเป็นพระวจนะคำของพระเจ้าและเป็นพระสัญญาที่พระเจ้าให้ไม่ใช่แบบนั้น 언약을 영어로 하면 커버넌트죠. พันธสัญญาถ้าใช้เป็นภาษาอังกฤษคือ covenant ถูกไหมครับ 이것이 신적인 계약 혹은 절대 깨트리면 안 되는 계약을 มัน 말합니다. คือสัญญาที่ทำกับพระเจ้าและเป็นสัญญาที่ห้ามไม่รักษา 계약이라는 것은 르그. 법적인 힘이 있습니다. คำว่าทำเซ็นสัญญานะครับทำสัญญาในหน้าที่นี้เนี่ยมันมีอำนาจทางกฎหมาย 그래서 계약을 맺는 사람들에게는 계약서가 필요합니다. เพราะฉะนั้นคนที่จะทำสัญญานะครับจำเป็นที่จะต้องมีเล่มหนังสือสัญญา 이렇게 법적인 구속력이 있는 관계를 하나님과 맺었다. 이것을 언약이라고 하는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นพันธสัญญาหมายความว่าอะไรหมายความว่ามนุษย์กับพระเจ้านั้นได้ทำสัญญาร่วมกันโดยที่มีอำนาจทางกฎหมาย 그런데 하나님은 แต่ 영이십니다. พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณครับ 그래서 하나님은 계약서를 쓰실 필요가 เพราะ 없습니다. ฉะนั้นพระเจ้าจึงไม่จำเป็นที่จะต้องเซ็นหนังสือ 하나님이 내가 너와 계약을 맺겠다 말하는 그 말씀 자체가 계약이란 การ 말이에요. ที่พระเจ้าตรัสว่าเราจะทำสัญญากับเจ้านั่นแหละคือเล่มสัญญานั้นแล้ว 그래서 한글 성경에는 เพราะฉะนั้นในพระคัมภีร์เกาหลีครับ 이것을 언약, 즉 말씀으로 체결한 계약이라고 표현하고 있는 것입니다. เขาเลยอธิบายออกมาว่านี่คือพันธสัญญาที่พระเจ้าทรงทำไว้แก่มนุษย์ 정리하면요. ถ้าสรุปนะครับเรียบเรียง 하나님께서 아브라함에 하게 하신 약속과 아브라함과 체결하신 언약은 같은 것이 아니다라는 거예요. สัญญาที่พระเจ้าให้กับพันธสัญญาที่พระเจ้าทำกับอับราฮัมนั้นมันคนละอันกันครับ 그럼 하나님이 아브라함에게 약속하신 복은 뭡니까? ถ้าเป็นแบบนั้นสัญญาที่พระเจ้าบอกว่าจะให้พระพรกับอับราฮัมคืออะไรครับ 이것은 하나님과 아브라함이 서로 사랑과 충성의 계약을 체결하고 아브라함의 계약을 내용을 잘 지킬 때 주어지는 선물입니다. นั่นคือของขวัญที่จะเกิดขึ้นเมื่ออับราฮัมรักษาความชอบธรรมของพระเจ้าเอาไว้ 그 선물은 내가 뭔가 열심히 기도해서 내 것으로 만들어낸 것이 아닙니다. แต่สัญญานั้นมันไม่ใช่การที่ของขวัญนั้นไม่ใช่ว่าเราพยายามเพื่อที่จะรับมันมา 하나님이 약속하신 이 복은 하나님과의 관계와 관련된 문제라는 แต่พระ 거예요. พรที่พระเจ้ากำลังพูดถึงนะครับมีความเชื่อมโยงกับความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพระเจ้า 자, 우리 두 번째로 확인해야 될 งั้ 것은 นอย่างที่สองที่เราจำเป็นที่จะต้องยืนยันครับ 아까 말씀드린 대로 เหมือนกับที่พูดไปก่อนหน้านี้ 하나님께서는 아브라함에게 무엇을 하라고 말씀하셨다는 พระเจ้า 것입니다. ตรัสกับอับราฮัมให้อับราฮัมทำอะไร 즉 아브라함이 무엇을 어떻게 행해야 하나님과의 언약 관계에 충실하게 되느냐는 หรือ 것입니다. ก็คืออับราฮัมต้องทำอย่างไรเพื่อที่จะซื่อสัตย์ต่อพันธสัญญาที่ทำไว้กับพระเจ้า 그것이 바로 오늘 우리가 읽은 본문입니다. นั่นคือข้อพระคัมภีร์ที่เราอ่านไปในวันนี้ครับ 제가 그 목사님 방에서 목사님 성경책을 한번 열어봤어요. อาจารย์เคยวันนี้นะครับได้เปิดพระคัมภีร์ของอาจารย์โจ 바로 오늘 읽었던 이 구절에 표시가 되어 ใน 있더라고요. ข้อพระคัมภีร์ที่เราอ่านไปในวันนี้ก็มีติ๊กไว้อยู่ 아마도 이 구절을 가지고 설교 한번 하셨나 보다. ก็เลยคิดไว้ว่าอาจารย์โจน่าจะเอาไปเทศไปแล้วรอบหนึ่ง 아마도 이 얘기를 들으셨던 적이 있을 것이다. แล้วก็อาจารย์มีความคิดแบบนี้ครับว่าทุกท่านน่าจะเคยได้ยินสักครั้งหนึ่ง 라고 생각하고 여기 ก็ 섰습니다. เลยมายืนอยู่ตรงนี้ 여러분 표정을 보니까 아닌 것 แต่ 같습니다. พอดูหน้าทุกท่านเหมือนจะไม่ใช่แบบนั้น 자, 오늘 본문의 배경은 이런 것입니다. ข้อพระคัมภีร์ในวันนี้ครับภูมิหลังมันคืออันนี้ 하나님께서 소돔과 고모라의 상태를 확인하기 위해서 이 땅에 오셨다는 내용이에요. พระเจ้ามาบนแผ่นดินนี้เพื่อที่จะมองดูสภาพการของเมืองโซโดมและโกโมรอครับ 좀 이상하지 않아요? รู้สึกว่ามันแปลกไหมครับ 하나님이 พระเจ้า 하늘에 계신 하나님이 ผู้ทรงอยู่ในฟ้าสวรรค์ 소돔과 고모라의 상태를 직접 확인하러 내려오셔야 됩니까? ต้องลงมาด้วยตัวพระองค์เองเพื่อที่จะมองดูสภาพของเมืองโสโดมโกโมราไหมครับ 그러지 않아도 하나님은 다 พระ 아시잖아요. องค์ไม่ต้องลงมาดูเองก็ได้พระองค์ทรงรู้ 그런데 왜 굳이 직접 แต่ทำไม 내려오셨습니까? พระองค์ต้องลงมาด้วยตัวพระองค์เอง 이전까지는 그런 적이 한 번도 จน 없으세요. ถึงก่อนหน้านี้นะครับไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลยแม้แต่ครั้งเดียว 그런데 왜 굳이 แต่ 내려오셨냐고요? ทำไมพระเจ้าลงมาด้วยตัวพระองค์เอง 왜 굳이 그것을 아브라함에게 오셨냐고요? แล้วมากไปกว่านั้นทำไมพระเจ้าต้องเสด็จมาหาอับราฮัมด้วย 아브라함을 만나고 싶어서 그런 นั่ 겁니다. นหมายความว่าพระเจ้าต้องการพบกับอับราฮัมครับ 왜요? ทำไมครับ 하고 싶은 말씀이 있는 거예요. มีสิ่งที่พระเจ้าต้องการที่จะตัดแก่อับราฮัม 이전까지는요 아브라함의 환상 중에 꿈속에서 하나님이 말씀하셨어요. ก่อนหน้านี้นะครับพระเจ้าทรงตัดพระวจนะโดยผ่านนิมิตโดยผ่านความฝันของอับราฮัม 그런데 이것만큼은 내가 너를 직접 만나서 막 이야기해야 하겠다라는 แต่ 거예요. มีเพียงแค่ครั้งนี้สิ่งนี้ที่พระเจ้าต้องการที่จะพูดเนี่ย
พระเจ้าต้องการที่จะพูดโดยตรงกับอับราฮัม 왜 직접 만납니까? แล้วทำไมต้องพบตัวต่อตัวครับ 이 말을 들은 아브라함의 반응을 직접 보기 위해서입니다. เพื่ออะไรเพื่อที่จะเห็นปฏิกิริยาของอับราฮัมโดยตรง 그래서 이 말씀은 굉장히 중요한 말씀이기 때문에 제가 한번 เพ 읽어보겠습니다. ราะฉะนั้นพระวจนะนี้เป็นพระวจนะที่สำคัญมากนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะอ่านให้ฟัง 여러분 눈으로 한번 읽어보시기 อ่าน 바랍니다. ด้วยตาอ่านตามเลยนะครับ 아브라함은 강대한 나라가 되고 천하 만민은 그로 말미암아 복을 받게 될 것이 아니냐. 내가 그로 그 자식과 권속에게 명하여 여호와의 도를 지켜 의와 공도를 행하게 하려고 그를 택하였나니 이는 나 여호와가 아브라함에게 대하여 말한 일을 이루려 함이니라. 아멘. แน่ทีเดียวอับราฮัมจะเป็นประชาชาติใหญ่โตและมีกำลังมาก และประชาชาติทั้งหมดในโลกจะได้รับพรเพราะเขาเพราะเราเลือกเขาแล้ว เพื่อเขาจะได้กำชับลูกหลานและครอบครัวที่สืบต่อมาของเขา ให้รักษาพระมักคาของพระยาเวห์ให้ทำความชอบธรรมและความยุติธรรม เพื่อพระยาเวห์จะประทานแก่อับราฮัมตามที่พระองค์ตรัสไว้แก่เขา 이 말씀을 요약하면 이렇습니다. ถ้าสรุปข้อพระคัมภีร์นี้นะครับ ในก็ มันจะเป็นแบบนี้ครับ 내가 아브라함과 언약을 맺었지 않았느냐. เราทำพันธสัญญากับอับราฮัมแล้ว 그리고 나는 내가 약속한 대로 아브라함을 창대하게 할 것이다. แล้วตามที่เราสัญญาไว้เราจะทำให้อับราฮัมนั้นเป็นชนชาติใหญ่ 그리고 여기서부터가 정말 중요합니다. แล้วตั้งแต่ตรงนี้ครับที่สำคัญ 하나님께서 아브라함을 선택하셔서 그와 언약을 체결하신 이유는 เหตุผลที่พระเจ้าทรงเลือกอับราฮัมและทำพันธสัญญากับอับราฮัมนั้น 천하 만민이 아브라함을 통해서 아브라함으로 말미암아 복을 받게 하기 위함이라는 เพื่อ 거였어요. ให้ทั่วโลกจะได้รับพระพรเพราะเขา 그럼 천하 만민이 어떻게 복을 받게 된다고 하셨습니까? งั้นทั่วโลกจะได้รับพระพรเพราะอะไรล่ะครับโดย 아브라 อะไร 아브라함이 그와 그의 후손들에게 가족들에게 가르쳐 지키게 한 것을 통해서 복을 받게 된다고 ทั่วโล 하셨습니다. กจะได้รับพระพรโดยผ่านการที่เมื่ออับราฮัมกำชับลูกหลานและครอบครัวที่สืบต่อในสิ่งเหล่านี้ 그럼 아브라함은 그 후손들과 가족들에게 뭘 가르쳐야 ถ้า 합니까? เป็นแบบนั้นอับราฮัมต้องส่งต่อและสอนอะไรกับครอบครัวและลูกหลานของเขาครับ 아브라함은요 후손들에게 여호와의 도를 지키라고 다른 말로 하면 하나님의 길에서 벗어나지 않는 삶을 살라고 가르쳐 지키게 해야 ห 한다는 รือก็คือต้อง 것입니다. มีหน้าที่ในการสอนให้พวกเขารักษาพระมังคาของพระยาเวห์หรือก็คือทางของพระเจ้า 이것이 바로 하나님께서 아브라함에게 너는 이렇게 해라라고 말씀하신 นี่ 내용입니다. คือสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับอับราฮัมว่าเจ้าจงทำแบบนี้ 그럼 여기서 또 질문이 생기죠. งั้นในนี้ก็จะมีคำถามอีกครับ 그럼 여호와의 도 하나님의 길을 걷는다는 게 도대체 무슨 뜻입니까? งั้นการที่บอกว่ารักษาพระมังคาของพระยาเวห์หรือไปทางของพระเจ้าเนี่ยมันหมายความว่าอะไร 창세기에는 아브라함 이전에 하나님의 길을 걸은 사람에 대한 기록이 있습니다. ในปฐมกาลนะครับก่อนอับราฮัมเนี่ยจะมีผู้ที่ดำเนินร่วมกับพระเจ้าอยู่ 창세기 5장에는 에녹이라는 사람이 ในปฐ 있습니다. มกาลบทที่ 5มีคนที่ชื่อว่าเอโนคครับ 그는 하나님과 동행하는 사람이었다고 เขา 했습니다. เป็นผู้ที่ดำเนินกับพระเจ้า 그는 죽지 않고 하나님께 간 자였습니다. เขาเป็นคนที่ไม่ตายและถูกรับขึ้นไป 그리고 창세기 6장에 보면 노아가 있습니다. เนี่ยและในปฐมกาลบทที่ 6ครับมีโนอาห์ 성경은 그가 하나님과 동행하는 자였다고 했습니다. พระคัมภีร์ก็บอกอีกครับว่าเขาเป็นผู้ที่ดำเนินกับพระเจ้า 그는 가장 악한 시대에 แต่ว่าในยุคสมัยที่ชั่วร้ายที่สุด 그 누구도 하나님의 말씀을 따르지 않을 때 홀로 말씀대로 행하는 ใน 자였습니다. ตอนที่ทั่วโลกไม่มีใครรับฟังพระวจนะและรักษาพระวจนะของพระเจ้าเลย แต่โนอาห์เป็นผู้ที่รักษาและทำตามพระวจนะคำของพระเจ้า 그러니까 여호와의 도를 지킨다는 것은 하나님의 말씀을 벗어나지 않고 말씀대로 행하는 것을 뜻한다는 เพ 거라고요. ราะฉะนั้นการรักษาพระมังคาของพระยาเวห์หรือการที่อยู่ในทางของพระเจ้านั้นคือการรักษาพระวจนะและตามพระวจนะนั้นไปครับ 그리고 오늘 보면 좀 더 구체적으로 말합니다. แล้วในพระคัมภีร์ในวันนี้ครับเขาอธิบายเพิ่มเติมมากกว่านี้ 하나님의 길을 가는 것이란 공의와 정의를 행하는 ว่า 것이다. การที่อยู่ในทางของพระเจ้าคือการทำความชอบธรรมและความยุติธรรม 짧게 말씀드리겠습니다. พูดสั้นๆนะครับ 공의와 정의를 행하는 것. การทำความยุติธรรมและความชอบธรรม 이것은 언약 공동체 하나님 백성 중에서 누구도 빠짐없이 차별 없이 하나님 백성으로서 받을 돌봄을 보호를 누릴 수 있도록 배려하는 것입니다. สิ่งนี้มันหมายความว่าอะไรมันคือการเอื้อเฟื้อให้แก่คนที่อยู่ในชุมชนของเรานั้น จะได้รับความรักการดูแลเอาใจใส่ที่มาจากพระเจ้าเหมือนกันทุกคนเหมือนเป็นเมืองลี้ภัย 더 쉽게 얘기하겠습니다. จะพูดให้ง่ายกว่านี้อีกครับ 단순하게 말해서 พูดแบบง่าย 우리가 우리 주변에서 아주 흔하게 볼 수 있는
이 어려움에 빠진 자들을 외면하지 않는 것입니다. คือการไม่เบิร์นหน้าหนีให้กับคนรอบข้างของเราที่อยู่ท่ามกลางความทุกข์ยากครับ 오늘 본문은 분명하게 이것 때문에 하나님이 아브라함과 언약을 체결하셨다고 말씀하고 พระ 있습니다. คัมภีร์ในวันนี้บอกอย่างชัดเจนครับว่าพระเจ้าทรงทำพันธสัญญากับอับราฮัมก็เพื่อสิ่งนี้ 아브라함이 그렇게 행할 때 ในตอนที่อับราฮัมทำตามนี้ 하나님께서 약속하신 복을 누릴 수 있게 된다고 เขา 하셨습니다. ถึงจะชื่นชมยินดีในพระพรที่พระเจ้าทรงมอบให้ได้ 아브라함을 찾아오신 하나님께서는 이렇게 묻고 계신 것입니다. พระเจ้าผู้ทรงมาหาอับราฮัมนะครับพระองค์ทรงถามอับราฮัมแบบนี้ครับ 아브라함아, อับราฮัมเอ๋ย 소돔과 고모라는 곧 멸망할 것이다. โซโดมและโกโมราจะพินาศ 그런데 너 알고 있니? และเจ้ารู้ไหม 내가 너와 언약을 체결한 이유는 เหตุผลที่เราทำพันธสัญญากับเจ้า 너를 통해 ก็เพื่อโดยผ่านเจ้า 네가 하는 행위를 통해 โดยผ่านการกระทำของเจ้า 천하 만민이 라우 복을 본다. 받게 하기 ป 위함이었다. ระชาชาติจะได้รับพรเพราะเจ้านั่นคือสิ่งที่เราทำ 자, 네 눈앞에 멸망당할 민족들이 놓여 있다. ตอนนี้มีประชาชาติที่กำลังจะพินาศอยู่ต่อหน้าเจ้า 너는 이제 어떻게 해야 되겠느냐? แล้วเจ้าจะต้องทำยังไง 하나님이 이렇게 묻고 계신 พระเจ้า 것입니다. กำลังถามแบบนี้อยู่ครับ 이에 대해 아브라함은 즉각 반응했습니다. แล้วอับราฮัมก็มีการตอบสนองทันทีครับ 소돔과 고모라에 살고 있는 자들을 위해서 기도했습니다. เขาอธิษฐานเผื่อคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองโสโดมและโกโมรา 어떻게 됐습니까? เป็นยังไงครับ 소돔과 고모라는 ท้าย 멸망했습니다. ที่สุดโสโดมโกโมราพินาศครับ 그럼 아브라함의 기도는 효과가 없었습니까? นั่นหมายความว่าคำอธิษฐานของอับราฮัมเปล่าประโยชน์หรือเปล่า 아니죠. ไม่ครับ 창세기 저자는 하나님께서 소돔과 고모라를 멸하실 때 아브라함을 기억하셔서 롯을 내어보내셨다라고 말하고 있습니다. ผู้ที่บันทึกพระคัมภีร์ในเล่มปฐมกาลนะครับเขาได้เขียนไว้ว่า พระเจ้าทรงจดจำถึงคำอธิษฐานของอับราฮัมจึงนำโลดออกจากเมืองโสโดมโกโมรานั้น 즉 아브라함은 소돔과 고모라에 있는 이름 모를 사람들을 위해서 기도했다는 것입니다. นั่นหมายความว่าอับราฮัมอธิษฐานเผื่อคนที่เขาไม่รู้จักเลยในเมืองนั้น 하나님 죄인 때문에 의인이 죽는 것이 하나님의 정의입니까? บอกกับพระเจ้าว่าพระเจ้าเพราะคนอธรรมคนชอบธรรมต้องพินาศนั่นคือความยุติธรรมของพระเจ้าหรือ 이것이 아브라함의 기도였어요. นั่นคือคำอธิษฐานของอับราฮัมครับ 하나님의 정의와 공의에 아브라함이 호소했다는 거예요. ว่าต่อหน้าความชอบธรรมและความยุติธรรมของพระเจ้า 롯은 เขานั้นวิงวอน 이 기도, 이 의로운 기도를 통해서 구원받을 수 있게 되었다는 것입니다. นั่นหมายความว่าโลดได้รับความรอดโดยผ่านคำอธิษฐานที่ชอบธรรมนี้ 그것이 바로 천하 만민이 너로 말미암아 복을 받게 된다는 말씀의 뜻입니다. นี่เป็นความหมายของพระวจนะที่บ่งบอกว่าเราประชาชาติทั้งหลายจะได้รับพรเพราะเจ้า 하나님께서는 여호와의 도를 지키는 자, 곧 정의와 공의를 행하는 자를 통해 생명을 살리신다, 구원하신다는 뜻입니다. หมายความว่าพระเจ้าจะทรงให้ความรอดโดยผ่านเราผู้ที่รักษาพระมังคาของพระยาเวห์และอยู่ในความชอบธรรมและความยุติธรรมของพระเจ้า 아직까지 저는 하나님의 길에 대해서 말씀드렸습니다. จนถึงตรงนี้อาจารย์ได้พูดถึงทางของพระเจ้าครับ 자, 이제 사람의 길입니다. งั้นเรามาพูดถึงทางของมนุษย์ด้วยกันครับ 성경을 읽다 보면 참 재밌습니다. ถ้าอ่านพระคัมภีร์ไปเนี่ยจะสนุกมากนะครับ 성경은 이것은 하나님은 이러하시다라고 얘기하지 않습니다. พระคัมภีร์ไม่เคยพูดว่าพระเจ้าเป็นแบบนี้ 근데 구약 성경은요 어떤 예화를 통해서 말씀합니다. โดยเฉพาะพระคัมภีร์เดิมนะครับจะยกตัวอย่างบางสิ่งออกมา 소돔과 고모라가 멸망한 이후에 나타난 이야기를 통해서 하나님은 또 한 가지 이야기를 하고 계십니다. เราจะสามารถที่จะรู้ได้ถึงในพระเจ้ากำลังตรัสแก่เราในอีกเรื่องหนึ่งหลังจากที่เมืองโสโดมโกโมรานั้นพินาศไปแล้ว 이어지는 본문은요 소돔과 고모라에 대한 내용입니다. ข้อพระคัมภีร์ที่ต่อมาคือเรื่องราวของโสโดมและโกโมราครับ 소돔과 고모라에 대한 부르짖음이 크고 그 죄악이 심히 무거운이라고 했었어요. เสียงร้องกล่าวโทษเมืองโสโดมโกโมรานั้นดังเหลือเกินและบาปของเขาก็หนักมาก 그 사람들이 무슨 죄를 지었는지 잘 모르겠어요. ไม่รู้ครับว่าพวกเขาทำบาปอะไร 하지만 이 부르짖음이라는 단어를 통해서 우리가 알 수 แต่ 있습니다. เราสามารถที่จะรู้ได้โดยผ่านคำว่าเสียงร้องครับ 이 단어는요 ศัพท์คำนี้นะครับ 신명기에도 한번 나오는데 เป็นคำเดียวกับคำในเฉลยธรรมบัญญัติ 어떤 들판에서 만난 들판에서 어떤 여자가 남자를 만나서 강간당할 때 부르짖는 소리를 말합니다. เป็นเสียงร้องที่บ่งบอกถึง
ผู้ในข้อที่27นะครับชายนั้นพบเธอท่ามกลางทุ่งแม้ว่าหญิงสาวที่มั่นแล้วคนนั้นจะร้องขอความช่วยเหลือ และไม่มีผู้ใดมาช่วยหรือก็คือโดนข่มขืน 그러니까 소돔과 고모라에 대한 부르짖음이라는 것은 폭력에 대한 부르짖음이라는 นั่นหมาย 거예요. ความว่าเสียงร้องของเมืองโสโดมโกโมราบ่งบอกถึงความรุนแรง 왜 폭력이 แล้ว 일어납니까? ทำไมความรุนแรงถึงเกิดขึ้นครับ 욕심 때문에 เพราะ 그렇습니다. ความโลภครับ 탐욕, 욕심 ควา 때문입니다. มโลภความอยากได้ 욕심은 왜 일어납니까? ทำไมความโลภถึงเกิดขึ้นครับ 내가 갖고 싶으니까 เพราะ 그렇습니다. ว่าเราอยากได้ 거기까지는 아무런 문제가 จน 없습니다. ถึงตรงเนี้ยมันจะไม่มีปัญหาครับ 문제가 뭡니까? แต่ปัญหาคืออะไรครับ 내가 갖고 싶은 것을 실제로 좋지 않은 행위로 나타내는 것이 문제인 거예요. สิ่งที่เราอยากได้แต่เราเพื่อที่จะเอาสิ่งที่เราอยากได้นั้นมาเราเลยทำการกระทำที่ชั่วร้ายนั่นต่างหากที่เป็นปัญหา 어렴풋이 생각나는 본문이 있지 않습니까, มันจะ 여러분? มีข้อพระคัมภีร์หนึ่งที่เราจะนึกออกถูกไหมครับ 창세기 3장에 ในปฐมกาลบทที่3 아담이 อาดัม 하와가요. อ่ะ เอ่อ เอวานะครับ 선악과를 보고 เอวาเห็นต้นแห่งการรู้ดีรู้ชั่วนั้น 뭐라고 했습니까? แล้วเขาพูดว่าอะไรครับ 모함직도 하고 น่าดู 탐스럽고 น่ากิน 거기서 그치만 문제가 없습니다. น่าครอบครองถ้าจนถึงตรงเนี้ยมันจะไม่มีปัญหา 행동으로 나갔다는 แต่ 소리예요. เขาไปจนถึงการกระทำ 무슨 말입니까? หมายความว่าอะไรครับ 하고 싶은 대로 했다는 ห 것입니다. มายความว่าเขาทำตามในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ 이것이 타락한 사람의 길입니다. นี่คือทางของมนุษย์ที่เสื่อมครับ 소돔과 고모라도 똑같았다는 거예요. โสโดมโกโมราเขาเป็นแบบนั้นเช่นกัน 하고 싶은 대로 행했습니다. เขาทำตามที่ตัวเองอยากจะทำ 내가 원하는 것을 갖기 위해서 폭력을 행했습니다. เพื่อที่จะได้ครอบครองในสิ่งที่ตนเองอยากจะได้เขาเลยใช้ความรุนแรง 내가 갖고 싶은 재산을 위해서, เพื่อทรัพย์สิน 내가 갖고 싶은 명예를 위해서, เพื่อชื่อเสียงที่เราอยากได้ 내가 갖고 싶은 성적인 만족을 เพื่อ 위해서 ความพึงพอใจในด้านเพศที่เราอยากจะได้ 자기가 원하는 대로 행했다는 ท 거예요. ำตามในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำ 사람의 길입니다. นี่คือทางของมนุษย์ครับ 그런데 แต่ว่า 정말로 그랬다는 것을 한 가지 이야기를 통해서 우리에게 보여주고 สิ่ง 있다고요. นี้เป็นจริงเนี่ยเราสามารถที่จะรู้ได้โดยผ่านเรื่องราวเรื่องหนึ่งครับ 롯의 딸들은 소돔과 고모라를 탈출해서 살아남았습니다. ลูกสาวของโลดนะครับเขาได้ออกมาจากเมืองโสโดมโกโมราแล้วก็มีชีวิตรอดมา 창세기 19장에는요. ในปฐมกาลบทที่19นะครับ 네, 롯의 딸들의 대화가 나옵니다. เป็นเนื้อหาคำพูดของบุตรสาว 이 ของ 성경 โลด 성경이라서 굉장히 점잖게 표현이 되어 있습니다. จริงๆมันเป็นพระคัมภีร์นะครับมันก็เลยออกจากคำพูดมันเลยดูไม่ค่อยรุนแรงสักเท่าไหร่ 제가 쉽게 풀어서 읽어보겠습니다. อาจารย์จะลองอ่านให้ฟังแบบ 큰 딸이 ง่ายๆนะครับ 큰 딸이 작은 딸에게 이르되 ลูกสาวคนโตบอกกับลูกสาวคนเล็กว่า 우리 아버지는 늙으셨다. ว่าพ่อของเรานั่นแก่แล้ว 우리에게로 들어올 자가 없다. ไม่มีใครที่จะมาแต่งงานกับเราแล้ว 다른 말로 우리와 성관계할 사람이 없다. หรือพูดง่ายๆคือจะไม่มีใครมานอนกับเราแล้ว 자, 여기 세상의 길이 있다. แล้วตอนนี้มันมีทางของโลกอยู่ 우리가 아버지에게 술을 먹이고 동참하여 아버지의 후손을 이어나가자. งั้นเราต้องมอมเหล้าพ่อของเราและเพื่อที่จะได้มีลูกต่อไป 그들은 그렇게 아버지와 동침했습니다. และเขาก็เลยหลับนอนร่วมกับพ่อแม่ของเขาพ่อของเขาครับ 그녀들에게 가장 큰 관심은 แล้วความสนใจใหญ่ที่สุดของพวกเขาคืออะไรครับ 다른 사람들 다 행하는 대로 나도 하고 싶다는 거예요. เขาอยากจะทำทุกอย่างเหมือนกับที่คนข้างนอกเขาทำเหมือนกัน 다른 사람들이 다 하는 것. ทำในสิ่งที่คนอื่นเขาก็ทำ 세상의 길이고 사람의 길입니다. หรือก็คือเป็นทางของโลกและทางของมนุษย์ 이것이 가장 중요하고 다른 것은 중요하지 않았다는 แล้ว 거예요. สำหรับพวกเขาแล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด 세상의 길, 곧 사람의 길은 여호와의 도, 곧 정의와 공의와는 상관이 없는 길입니다. ทางของโลกทางของมนุษย์นะครับเป็นทางที่อยู่ตรงข้ามกับทางแห่งพระเจ้า และทางของพระมรรคาของพระ 그것은 เจ้า 욕심대로 욕망대로 행하는 길입니다. เขาก็เลยเป็นทางที่ดำเนินชีวิตตามความโลภและความต้องการของตนเอง 이러한 세상에 แล้วโลกที่เป็นแบบนี้ 하나님께서는 아브라함을 택하셔서 그와 언약을 พ 맺으셨습니다. ระเจ้าทรงเลือกอับราฮัมและทำพันธสัญญากับอับราฮัม 그리고 그의 후손들에게 하나님의 길을 걷도록 가르쳐라라고 말씀하신 และทรงตรั 것입니다. สกับอับราฮัมว่าให้สอนลูกหลานของเจ้าให้รักษาพระมังคาของพระเจ้า 그들이 하나님의 길을 걸음으로써 곧 정의와 공의를 행함으로써 그들을 통해 아브라함의 자손뿐만이 아니라 천하 만민이 복을 받는 것이 하나님의 뜻이라고 말씀하고 있는 และโดย 것입니다. ผ่านการรักษาพระมังคาของพระเจ้าและอยู่ในความยุติธรรมและความชอบธรรมนั้นเหล่าบรรดาประชาชาติจะได้รับพระพรเพราะสิ่งนี้
นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าทรงต่อให้แก่อับราฮัมครับ 더 쉽게 얘기하겠습니다. พูดให้ง่ายลงกว่านี้อีกครับ 하나님께서는 พระเจ้าเนี่ย 아브라함의 후손들이 천하 만민을 위한 하나님의 선교적 백성으로 살기를 พ 원하신다는 ระเจ้า 것입니다. ต้องการให้อับราฮัมและลูกหลานของอับราฮัมนั้นดำเนินชีวิตในด้านของพันธกิจเพื่อบรรดาประชาชาติ 이것은 아브라함에게만 하신 말씀이 아닙니다. และนี่ไม่ใช่พระวจนะที่พระเจ้าตรัสแก่ 예수님도 กับอับราฮัม 똑같은 นะครับ 예수님도 우리에게 말씀하셨습니다. แม้กระทั่งพระเยซูเองก็ทรงตรัสแก่เราเหมือนกัน 마태복음 18장 19절 20절 여러분 아시죠? ในมัทธิวบทที่28ข้อ19ถึง20เป็นข้อพระคัมภีร์ที่เรารู้จักกันดีถูกไหมค 너희는 รับ 가서 모든 족속으로 제자를 삼아 ว่าให้นำคนทุกชาติ 아버지와 아들과 성령의 이름으로 세례를 주고 ท่านทั้งหลายจงออกไปสอนสั่งสอนช 마지막으로 นทุก 뭐라고 ชาติให้ปฏิสมาในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ 마지막으로 뭐라고 แล้ว 했습니까? ประโยคสุดท้ายพระเยซูตรัสว่าอะไรครับ 내가 너희에게 분부한 모든 것을 가르쳐 지키게 하라. สอนให้เขาถือรักษาสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งสอนทุกท่านไว้ 구약 성경이나 신약 성경이나 동일하게 하나님께서는 우리에게 선교적 백성으로 살라고 명령하셨다는 것입니다. ไม่ว่าจะเป็นพระคัมภีร์เดิมหรือพระคัมภีร์ใหม่นะครับพระเจ้าทรงสั่งให้เราเป็นประชากรแห่งพันธสัญญา 선교적 백성이란 어떤 และ 것입니까? เป็นประชากรด้านพันธกิจ และประชากรด้านพันธกิจเนี่ยหมายความว่าอะไรครับ 전도를 잘하는 คน 사람들입니까? ประกาศเก่งหรือเปล่าครับ 저는 수백 명을 전도하면서도 정말 개판으로 사는 사람들을 많이 봤습니다. อาจารย์เคยเห็นคนที่ประกาศเป็นร้อยคน แต่การดำเนินชีวิตแย่มากหลายคนเลยนะครับ 그 사람들은 내가 어떻게 살든지 간에 전도만 잘하면 된다고 생각하는 것 같았습니다. แล้วอาจารย์เลยรู้สึกแบบนี้ครับว่าเขาเหล่านี้เนี่ยเขาคิดแบบนี้ครับว่าชีวิตของเขาจะเป็นยังไงก็ช่างเขาแค่ประกาศก็พอแล้ว 우리 신자들은요. เราผู้เชื่อนะครับ 전도 잘하는 사람들 보면 부럽잖아요. ถ้าเรามองเห็นคนประกาศเก่งๆเนี่ยเราจะรู้สึกอิจฉา 나보다 잘난 것 เรา 같잖아요. จะรู้สึกว่าเขาเก่งกว่าเรา 그러니까 그 사람이 어떻게 살든지 간에 감히 함부로 그 사람 잘못을 지적하지 못합니다. เราเลยไม่สามารถที่จะไปตำหนิการดำเนินชีวิตที่ไม่ถูกต้องของพวกเขาได้ 나보다 나은 사람인 것 เพราะ 같으니까. ว่าเรารู้สึกว่าเขาดีกว่าเรา 목사님들 사이도 그렇습니다. เสียพิบาลก็อาจจะเป็นแบบนั้นได้ครับ 목사님들이 새로 만난 목사님들이 만나면은 가장 물어보고 싶은 게 있습니다. ทุกครั้งที่อาจารย์ได้พบกับเสียพิบาลคนใหม่ๆนะครับอาจารย์อยากจะถามคำถามนี้กับพวกเขา 물어보고 싶은데 차마 물어보지 못하는 것이 อยาก 있습니다. จะถามแต่ไม่สามารถถามได้ 나중에 뒤로 이렇게 막 뒤로 물어봐서 알고 싶어하는 것이 แล้ว 있어요. ก็มีสิ่งที่อาจารย์อยากจะรู้ถึงแม้ว่าต้องไปถามข้างหลังก็ตาม 뭐겠습니까? คืออะไรรู้ไหมครับ 당신 교회 성도가 몇 명입니까? ว่าสมาชิกมีกี่คนครับ 정말 그렇습니다. 그것이 목사님들의 기준이 되어버린 경우가 참 많습니다. แล้วสิ่งนี้มันกลายเป็นมาตรฐานของเสียพิบาลหลายท่าน 성경을 깊이 알고 말씀대로 살려고 애쓰는 것이 의미가 없어져 มัน 버렸습니다. กลายเป็นว่าการดำเนินชีวิตโดยที่ต้องการที่จะรู้พระคัมภีร์มากขึ้น และลึกซึ้งมากขึ้นมันกลับเปล่าประโยชน์ 전도만 잘하면 성도만 많이 늘어나면 교회만 커지면 하나님이 그것을 기뻐하신다고 생각하는 것 같습니다. รู้สึกเหมือนพวกเขาคิดแบบนี้ครับว่า เมื่อสมาชิกเยอะขึ้น ประกาศเยอะขึ้นคริสตจักรใหญ่ขึ้นนั่นแหละคือคริสตจักรที่พระเจ้าต้องการ 하지만 우리가 다 잘 알고 있다시피 แต่เหมือนกับที่ทุกท่านทราบกันดีครับ 성경에는 그런 말이 없습니다. พระคัมภีร์ไม่เคยพูดแบบนั้น 사람의 길입니다. มันเป็นทางของมนุษย์ครับ 성경 우리에게 하나님의 길을 가라고 하나님과 동행하라고 명령하고 พระ 있습니다. คัมภีร์กำลังสั่งและบอกกับเราว่าให้อยู่ในทางของพระเจ้าและดำเนินร่วมกับพระเจ้า 하나님께서는 우리가 정의와 공의를 행하는 언약 공동체의 가장 작은 자 하나를 배려하고 보호하는 선교적 백성으로 살기를 พ 원하신다는 ระเจ้าต้อง 것입니다. การให้เราดำเนินชีวิตเป็นประชากรด้านพันธกิจที่รักษาดูแลปกป้องเราผู้ที่เล็กน้อยที่อยู่ในชุมชนของเรา 예수님께서도 똑같이 พระ 말씀하셨습니다. เยซูก็ตรัดเช่นเดียวกันครับ 마태복음 10장 42절 ในมัทธิวบทที่10ข้อที่42 누구든지 제자의 이름으로 이 작은 자 중 하나에게 냉수 한 글씨라도 주는 자는 내가 진실로 너희에게 이르노니 그 사람이 결단코 상을 잃지 아니하리라. และผู้ใดจะเอาน้ำเย็นสักถ้วยหนึ่งให้คนเล็กน้อยเหล่านี้คนใดคนหนึ่งดื่ม เพราะเป็นสาวกของเรา เราบอกความจริงแก่พวกท่านว่าคนนั้นจะไม่ขาดบำเหน็จแน่นอน 이 작은 자 중 하나에게 หนึ่งในคนเล็กน้อย 마태복음 25장 40절에도 나와 있습니다. ในบทที่25ข้อ40ครับ
내 형제 중에 지극히 작은 자 하나에게 ทำกับคนใดคนหนึ่งที่เล็กน้อยที่สุดในพี่น้องของเหล่านี้ 마태복음 18장 6절에 나와 있지. 예, 성경이 여러 가지 부분에 이 똑같은 말씀이 계속 반복돼서 แล้ว 나옵니다. ในพระคัมภีร์มีคำว่าเล็กน้อยคนใดคนหนึ่งที่เล็กน้อยนี่ประโยคนี้ซ้ำหลายรอบมากครับ 무슨 말씀입니까? แล้วมันหมายความว่าอะไร 하나님은 หมายความว่าพระเจ้าเนี่ย 하나님이신 예수님은 พระเยซูผู้ทรงเป็นพระเจ้านี้ 우리에게 사람의 길이 아니라 하나님의 길을 걸으라고 말씀하고 계신다는 ทรง 것입니다. ตรัสแก่เราว่าอย่าเดินในทางของมนุษย์แต่ให้เดินในทางของพระเจ้า 선교적 백성으로서 정의와 공의를 행하라는 것입니다. ให้อยู่ในความชอบธรรมและความยุติธรรมโดยเป็นประชากรด้านพันธสัญญา 그러한 우리를 통하여 천하 만민이 하나님을 만나게 되는 복 중의 복을 받게 된다는 และเรา 것입니다. จะได้รับพระพรที่บรรดาประชาชาติจะได้รับพระพรเพราะเรา 네, 오늘 말씀을 맺도록 하겠습니다. สรุปครับ 많은 사람들이 사람의 길을 기도로, 예배로, 찬양으로, 전도로 포장합니다. มีคนหลายคนที่เอาทางของมนุษย์มาหุ้มเปลือกที่ใช้ชื่อว่าการสรรเสริญการนมัสการและการอธิษฐาน 그러나 어떤 경우 그것은 결국 사람의 길이 됩니다. แต่ยังไงก็ตามท้ายที่สุดสิ่งเหล่านั้นจะกลายเป็นทางของมนุษย์ 내 욕망을 위해서 종교적인 행위를 하는 มัน 것뿐입니다. จะเป็นแค่การใช้ความโลภของตัวเองและใช้ศาสนา 그러나 성경이 우리에게 알려주는 것은 명확합니다. แต่สิ่งที่พระคัมภีร์ตรัสแก่เรานั้นชัดเจนครับ 첫 번째, อย่างแรกครับ 우리는 예수를 주와 그리스도로 믿습니다. เราเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและทรงเป็นพระคริสต์ 두 번째, อย่างที่สองครับ 우리는 예수 그리스도를 통해 아브라함의 후손이요 언약의 백성이 되었습니다. เราได้กลายเป็นประชากรแห่งพันธสัญญาและเป็นเชื้อสายของอับราฮัมโดยผ่านพระเยซูคริสต์ 그렇기 때문에 네, 하나님께서 아브라함에게 하신 명령은 우리에게 하신 것과 동일한 คำ 것입니다. สั่งที่พระเจ้าทรงตรัสไว้แก่อับราฮัมนั้นเป็นคำสั่งเดียวกับที่พระองค์ทรงตรัสแก่เรา 하나님 우리에게 여호와에도 하나님의 길을 가라 하셨습니다. พระเจ้าตรัสแก่เราแค่ว่าให้เราไปในทางแห่งพระบังคับของพระยาเวห์และทางของพระเจ้า 그것은 곧 정의와 공의를 행하는 선교적 백성의 삶입니다. และนั่นคือการกระทำแห่งความชอบธรรมและยุติธรรมและเป็นการดำเนินชีวิตของประชากรแห่งการทำธุรกิจ 그리고 우리는 และเราครับ 우리뿐만 아니라 우리 후손들도 하나님의 길을 갈 수 있도록 가르치라는 명령을 받았습니다. เราได้รับคำสั่งว่าไม่ใช่เพียงแค่เราเท่านั้นที่ถือรักษาแต่เราจำเป็นที่จะต้องส่งต่อให้กับรุ่นหลังให้เดินในทางของพระเจ้าด้วย 마지막으로 일곱 번째, แล้วในข้อสุดท้ายข้อที่7ครับ 이 모든 것은 ทั้งหมดนี้ 우리 주 예수 그리스도의 명령과 동일합니다. เป็นคำสั่งเดียวกับองค์พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา 당연합니다. แน่นอนครับ 예수 그리스도는 지금도 살아계신 하나님의 본체이기 เพราะ 때문입니다. พระเยซูคริสต์ยังทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่จนถึงวินาทีนี้ 사람의 길이 아니라 ไม่ใช่ทางของมนุษย์ 하나님의 길을 가는 방콕 예원교회 성도님들 되시기 แต่ 바랍니다. ขอให้เป็นสมาชิกคริสตจักรเยวอนทุกท่านที่จะอยู่ในทางของพระเจ้า 여러분 이 찬양 아십니까? 주님 다시 오실 때까지 나는 이 길을 가리라 하고 모르세요? อ๋อไม่มีภาษาไทยนะครับ 네, 이런 찬양이 있습니다. 태걸 없어요? 예, 이런 찬양이 있어요. มันจะมีสรรเสริญเพลงนี้อยู่นะครับ 고역해 주세요. ที่ 주님 다시 오실 때까지 จนกว่าพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมา 나는 이 길을 เรา 가리라. จะไปในทางของพระองค์นี้ 이 길이 어떤 길입니까? แล้วทางนี้เป็นทางยังไงครับ 사람의 길이 아닌 하나님의 길이 되길 바랍니다. ไม่ใช่ทางของพระเจ้าไม่ใช่ทางของมนุษย์ แต่ขอให้เราไปในทางของพระเจ้าครับ 내가 하고 싶은 대로가 아니라 하나님이 원하시는 대로 살기를 바랍니다. ขอให้เราดำเนินชีวิตไม่ใช่ตามความต้องการของตัวเรา แต่ตามน้ำพระทัยของพระเจ้า 주님 다시 오실 จ 때까지 นกว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมา 우리 주변에서 항상 볼 수 있는 가장 작은 자를 배려하는 이 길을 가는 여러분 되시기 ขอ 바랍니다. ให้เราเป็นผู้ที่อยู่ในการเดินทางที่เราจะดูแลเอาใจใส่ผู้ที่เล็กน้อย1 คนที่อยู่รอบข้างเรา 누가 뭐래도 하나님의 길을 가는 하나님의 선교적 백성으로 살아가는 저와 여러분이 되기를 예수 그리스도 이름으로 ขอ 축원합니다. อวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่เราจะดำเนินชีวิตเป็นประชากรแห่งพันธกิจที่เราจะรักษาและเดินอยู่ในทางของพระเจ้า 기도하겠습니다. อธิษฐานด้วยกันครับ 살아계신 아버지 하나님 감사합니다. ขอบพระคุณพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ 오늘 말씀을 받았습니다. วันนี้เราได้รับพระวจนะคำของพระองค์
말씀대로 살겠습니다. ขอให้เราใช้ชีวิตตามพระวจนะนั้น 하나님 힘 주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงมอบกำลังแก่เรา 말씀대로 살 수 있는 용기를 ขอ 주시옵소서. ความกล้าหาญที่เราจะใช้ชีวิตตามพระวจนะคำของพระองค์ 우리 주 예수 그리스도 이름으로 อธิษ 기도합니다. ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน 아멘.